พี่จะมาแกล้งไอโนว่าร้อนอุ้มหน่อยปวดเยี่ยวกลับมาก็ใช้แอปแปลงเสียงเลย เขาอ้วนมาหรือยังอันนี้ใครเนี่ย ไม่มึงอะใคร อันนี้ใครเนี่ยพี่โจนเหรอ ผัวมันอะ ไม่แล้วพี่แต๊บผมทำไงแต๊บผมก็ยุ่งเหรอ ก็สวัสดีคนไทยจะสายประดุกทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องดุกกี้ CS ที่อัดคลิปวันที่ 25 มันก็แบบนิดนึงเทศกาลคริสต์มาสเนาะแบบก็จะมีพวกหิมะอะไรเงี้ยพี่จะมาแกล้งไอโนว่าพี่อะจะบอกว่าพี่อะปวดขี้จะไปเข้าห้องน้ำแป๊บนึงแล้วพี่จะใช้เสียงโปรแกรมแปลงเสียงเป็นเสียงผู้ชายแล้วก็มาบอกว่า เอ้ยน้องยุ่งอะไรกับไอ้พี่วะไอ้เหี้ยกูแบบเป็นผัวโอซีจูนนะเว้ยอะไรอย่างเงี้ย มีท่าคู่น่ารักให้ถ่ายปะเนี่ยโชว์น่ารักปะ น่ารัก หนักไหมหนักพอมึงอะ จะนอนตอนไหน ไม่รู้ตอนง่วง โอ้ เฮ้ยเธอมันมีท่าตีกันด้วยรับดิ ไม่ใช่ท่าตีกัน อันนี้โดนตีอย่างเดียว กูตีตูดมึงอะร้อนอุ้มหน่อยปวดเยี่ยวโอ้ยกูบอกให้มึงอุ้มกูดีๆโอ้ยกูปวดเยี่ยวจริงๆเธอกูปวดเยี่ยวจริงๆกูปวดเยี่ยวตั้งแต่ตัดคลิปละ โอเค ทุกคนเดี๋ยวพี่มา กูปวดเยี่ยวจริง กลับมาก็ใช้แอปแปลงเสียงเลย เดี๋ยวให้มันวิ่งเล่นไปก่อนเข้าห้องน้ำแป๊บนึงคนดูว้าปวดเยี่ยวว้า เอามาหรือยังนี่เหรอ มาแล้วจ้า เปิดโปรแกรมแปลงเสียงแป๊บหนึ่ง เขินว่ากูจะพูดไงวะฮัลโหลน้องฮัลโหลมันอยู่บนหน้าไอ้เหี้ยไปขี้หรอฮัลโหลโนไอโนอะ เขาอ้วนมาหรือยังเออ มาอะไรมึงฮัลโหล ครับ อันนี้ใครเนี่ย ไม่มึงอะใคร ผมแฟนโจนครับพี่ แฟนอะไร แฟนอะไรก็ผมแฟนโจนครับนี่ใคร ไป เนี่ย รู้จักกันตอนไหน รู้จักกันมาสักพักแล้วครับ สักพักที่นานแค่ไหน เกือบเดือนหนึ่งแล้ว เรารู้จักกันได้ไง ก็เจอกันในเฟซอันนี้ใครเนี่ยพี่โจนเหรอ ผัวมันอะ ฮะ มันไม่ได้บอกเหรอ บอกอะไรพี่ เอาอ๋อไอซีมันชื่อจูนเหรอ ใช่ครับพี่ กูอุตสาห์ซื้อคอมให้เล่น แล้วร้านนี้พี่ใครเนี่ย เอาพี่ก็บอกไปตะกี้ไง ฮะเขาบอกไม่มีนะ เขาก็บอกไม่มีดิเขาโกหกมึงอะอายุเท่าไหร่เนี่ย 17ครับพี่ ชื่ออะไร ชื่อโนวาครับ โนอะ ครับแล้วพี่ชื่ออะไรเนี่ย กูชื่ออะไรดีวะ ชื่อบอย แล้วอันนี้แฟนพี่ ใช่ไอคนที่มึงเรียกว่าจูนเนี่ย ไม่แล้วพี่แต๊บผมทำไงพี่แต๊บผมเลิกยุ่งเหรอ ก็ต้องเป็นงานปะ ไม่ได้หรอก เอาไม่ได้ด้วยทำไมจะไม่ได้ เอาเดี๋ยวพี่แต๊บเขาเลือกเอาว่าเขาเลือกใคร เขาก็ต้องเลือกพี่อยู่แล้วป่ะเพราะพี่อยู่ด้วยกันเย้ ไม่ได้เขาอาจจะมาเลือกผมก็ได้นะ เองก็มั่นอกมั่นใจเกินไปเปล่า ถ้าเขาอยู่กับพี่แล้วเขามาคุยกับผม เอาก็พี่ให้อิสระเขาไง แต่เขาเลือกที่เขาจะคุยกับผม โอ้ยเหี้ยนี่ด้าจากไหนเลิกคุยซะน้อง พี่อยู่ด้วยกันขนาดนี้แล้วยังกล้าคุยอีกเหรอเย้ ก็ให้เขาเลือกดีกว่าไหมอะ ทำไมบังคับเขาทำไม แล้วเขาจะเลือกคนในเกมแบบเองอะนะ ทำไมคนในเกมแบบว่าเจอกันแล้ว มึงจะไปเจอกันด้วยเหรอ ใช่อ้าว มึงจะไปเจอกันตอนไหน เดือนหน้านี่แหละพี่ อ๋อเดือนหน้ามันก็เชิญกูไป ใช่เหรอ ที่ไหนโคราชใช่ไหม พี่มั่วหรือเปล่าพัทยานะ คนละที่หรือเปล่า พัทยาอะไร มันไปไม่ถูกหรอก ถ้าเกิดกูไม่พาไปอ่ะ ผู้หญิงมีเยอะแยะน้อง อันนี้แฟนพี่ ก็ผมชอบเขา
แต่เขาแฟนพี่ไง แต่เดี๋ยวเขาก็เป็นแฟนผม โอ้โห เราเองเอาอะไรมามั่นใจว่าเขาจะไปเป็นแฟนเองวะ มันอกมั่นใจขนาดนั้นเลยไง ถ้าเขาอยากมีพี่จริงๆเขาจะมาคุยกับผมทำไมผมไม่รับ แรงว่ะศาสตร์พี่ก็บอกไงว่าพี่ให้อิสระเขา เนี่ย ถ้าเกิดพี่ไปคุยด้วยมันก็เลิกคุยแล้ว แน่ใจเหรอพี่ พี่ทำไมบอกเขาอยากรู้ โอ้โหกูไม่ต่อยเวทอ่ะ ก็คิดดูนะขนาดพี่อ่ะ มันยังไปหาเองเลย แล้วถ้าเกิดมีเองอ่ะมันจะไม่ไปหาอีกคนเหรอ โอ้ทำไมกูพูดให้ตัวเองเครียดจังวะ พี่ไม่ดีจนเขาต้องไปหาคนอื่นเลยเหรอ แล้วเองก็ไม่ดีขนาดนั้นเลยไงต้องเอาเมียชาวบ้านอ่ะ ทำไมอ่ะเขาเอาผม อ่ะก็ทำไมอ่ะ ก็เขาไม่เอาพี่ไงน่จะ เขาเอากับพี่ทุกคืนนะน้อง จะดูคลิปปะล่ะ อะไรนะ ทำไมพี่ทำตัวน่าสมเพชแบบ น่าสมเพชอะไรน้องหรือเปล่า อ่านคลิปผู้หญิงโคตรน่าสมเพชอ่ะ กินรถตัวประดับ เขาเป็นคนอัดน้อง งั้นเดี๋ยวผมมาแป๊บนึงพี่ มึงว่ามันเชื่อกูปะไอ้เคี้ยนี่ปากเหี่ยวจังวะนาคิสมาส มาแล้วพี่มาแล้ว ยูมาแอสว่าไงเฮ้ยคำพูดมันเหมือน อันนี้พี่ มันเหมือน ติดตล กู ก เกินไป ติดตลกอะไรอะอะไรนะ เสียงพี่อ่ะมันไม่ อะไรอะน้อง เธอมันไม่เนียนเลยเนาะ เอ้ากูเป็นผัวมันจริงนะเนี่ย ใช่เหรอ ใช่ แน่ใจเหรอครับ ครับแม่ เห็นเธอมันไม่เนียนนะที่ร้านมันไม่เนียนเลยอยากรู้ตั้งแต่แรกเลย พูดนิดเดียวเองไม่น่าพูดมากเลย ร้านครับ อ้วนเลยมึง เห็นเธอมันไม่เนียนอ่ะที่ร้าน ที่รักอะไรเมียกู เมียพี่ที่ออกกับผมทุกวันปะ ไม่ใช่นะ ใช่เหรอ เองหรือเปล่าเจ้าเขา แบบพี่รู้ได้ไง พางให้เขาฟังทุกคืน แล้วพี่รู้ได้ไง พี่นอนอยู่ข้างๆกับมันใส่หูฟังแล้วเสียงมันทะลุออกมา ใช่เหรอพี่ ใช่น้อง ไม่แต่มันหลุดตั้งแต่พี่ขำแล้วนะพี่ไม่เข้าใจ น้องแบบ โอ้ยเดินขาแบบเนี้ยน้องพี่แบบพี่ได้ยินหมดอ่ะ แล้วมึงมีเชี่ยอะไรปะ โอ้ เนี่ย พี่ กู แหลมแป้นเลยนะ เนี่ยกูเป็นลูกเขา โอ้ยมาทั้งครอบครัว โอ้ยเธอยืนบนนี้ถ่ายรูปสวยมาก ไม่มึงรู้ไวจังวะ รู้ตั้งแต่อ้วนพูด ไม่ คำแรกแล้ว ไม่มึงรู้ไวจังวะ รู้ตั้งแต่เธอพูดคำแรก มึงก็รู้ไวเกินไป ก็เธอพ่อมึงกูไม่เรียนตรงไหน ไม่เนียนคำพูดเธอ เขาพูดยังไง หลายคำเลย ยังไงวะ เธอบอกเขาตลอดว่าเธอไม่ได้ใส่หูฟังคุยกับเขามันไม่ได้ตั้งแต่เสียงเธอหลุดคำเลยหรอ เขาไม่ได้หลุดข แน่ใจเหรอ ำเยอะมากไอ้เชี่ยที่มึงก็จะดูดปากกูทุกวินาทีเลยไงเธอแล้วเธอจะไปพัทยาอะไรเรานัดกันไปโคราช โคราชนี่ แล้วเธอบอกว่าพัทยาทำไม ก็หลอกผัวเธอนี่ มึงโอ้ตอนแรกมึงบอกว่ามึงไม่เชื่อ ก็ไม่เชื่อไง เอาไม่เชื่อแล้วมึงจะหลอกผัวกูทำไม ก็เพื่อมันจริงละ ก็ ก็เพิ่งมารู้สักแป๊บเอง ถ้าเกิดมันจริงมึงจะทิ้งกูปะหรือว่ามึงจะทำแบบที่มึงพูดตะกี้ ทำแบบที่เขาพูด ไอ้เฮียนี่หน้าด้านจัดเลยเฮียอุ้ยอ้วนมุมนี้สวยจัดแป๊บนึงปรับภาพ 4K แล้ว ตัวจริงจะรักถ่ายเสร็จหรือยัง มึง รักถ่ายเสร็จหรือยัง ยังแป๊บนึงดิ กอดเขาหน่อย ฮะ กอดหน่อย ไอ้เฮียเด็กขาดความอบอุ่นนะมึงไงควาย เธอเขาไม่ได้ใส่เสื้อใน เธอเห็นเสื้อข้างหลังเขาปะมันไม่มีเสื้อใน แต่พอแบบเขาถอดเสื้อปุ๊บมันจะมีเสื้อใน เนี่ย กูหลอกถอดเสื้อ กูหลอกถอด ใส่เสื้อยามันนี้ เนียนอะไรไม่รู้จะแกล้งอะไรไปแล้วอ่ะเฮียไม่รู้ไต่กูหมดทุกอย่างแล้วอ๋อมันเข้าห้องน้ำนานจัง เข้าห้องน้ำนานจังวะเดี๋ยวกูต่อยให้ตายเลย เข้าห้องน้ำอะไรได้ขนาดนั้นมึงไปขี้ใช่ไหมมึงไป
ขี้ใช่ไหมมึงไปขี้ใช่ไหมคนปวดขี้ต้องตาย แล้วก็อุ้มมันไปลงน้ำซาอุ้มมันไปทิ้งในน้ำเอามันไปทิ้งในน้ำไปไกลอีกไปไกลอีกไปไกลอีก ไม่เอาเดี๋ยวมันมาก่อนทิ้งตรงนี้แหละไปเลย มันจมน้ำไปแล้วโสดละไม่มีผัวตายผัวจมน้ำตายไปแล้วแฟนตายแล้วทำไงดี เสียใจเธอที่รักกูตายแล้ว เออ ผัวตาย ไม่อยู่แป๊บ เธอแล้วเราจะต่อยเอาทำไม ไม่อยู่แป๊บเดียวเอาไปทิ้งน้ำไม่อ โถ ยู่แป๊บ กูบอกมึงกี่ครั้งแล้วว่าถ้าเกิดกูบอกว่าพอก็คือพอไอสัตว์มึงเคยฟังกูบ้างไหม่ควายกูบอกไปหลายรอบเลยเฮียกูพูดเรื่องนี้ไปประมาณ10 รอบไปไอสัตว์ เขาก็หยุดแล้วไง ไม่กูบอกไปได้หลายรอบแล้วกว่ามึงจะหยุดอ่ะ ไม่ไหว มึงปีนต้นไม้ต้นนี้ได้กูเป็นแฟนมึงเลย มึงปีนไม่ เนี่ย ได้ ติดได้ หร แล้ อก วติดบั๊ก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  อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะคะจุ๊มอ่ะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับจุ๊บ